สวัสดีครับวันนี้เราจะกลับมาพูดกันเรื่องประชาธิปไตยคืออะไรคุณผู้ชมครับอุดมการณ์ทางการปกครองที่เรามีอยู่บนโลกนี้เนี่ยมีอยู่ประมาณ3ระบอบหลักๆนะครับระบอบแรกก็คือระบอบประชาธิปไตยเริ่มกันที่ชื่อ democracy นะครับมาจากภาษากรีซแปลตรงตัวได้ว่าการปกครองโดยมวลชนหรือที่เรียกกันเล่นๆคือการปกครองโดยผู้ถูกปกครองแปลให้อีกรอบประชาธิปไตยก็คือระบอบที่ประชาชนปกครองตัวเองนั่นแหละยุคแรกๆของประชาธิปไตยเมื่อกว่า 2,000 ปีที่แล้วนู้นเป็นแบบประชาธิปไตยทางตรงเริ่มที่นครรัฐเอเธนส์นะครับหรือประมาณแถวประเทศกรีซในปัจจุบันทางตรงในที่นี้นะครับหมายความว่าไม่ต้องให้ใครมาเป็นตัวแทนเราประชาชนทุกคนไปประชุมสภาได้เองหมดไปโหวตกฎหมายเองเลยนึกภาพประเทศไทย70 ล้านคนไปโหวตกันหมดโอ้โหคงจะแน่นน่าดูตอนนั้นนะครับเสียงของเราเนี่ยก็เป็นเสียงของเราเองโอ้โหคนที่ไปนี่ก็ไม่ต้องทำมาหากินอย่างอื่นเลยนะทั้งประเทศทุกคนมีอาชีพเป็นนักการเมืองหมดเลยพระเจ้าแต่ก็นั่นแหละครับประชาธิปไตยทางตรงแบบนครรัฐเอเธนส์เนี่ยก็ไม่ใช่ประชาธิปไตยทางตรงขนาดนั้นหรอกเพราะในยุคนั้นเนี่ยผู้หญิงทาสหรือคนจนที่ไม่มีที่ดินเป็นของตัวเองก็ไม่มีสิทธิ์ออกเสียงนะครับคือว่าเขานับแต่เสียงคุณภาพว่างั้นเถอะก็เริ่มคล้ายคลึงนะครับกลัวเลือกผิดว่างั้นเถอะแบบเอาคนรสนิยมดีๆร่ำรวยมีเงินจะกินนะมาเลือกก็สรุปง่ายๆว่าคนที่มีสิทธิ์มีเสียงในการปกครองก็คือผู้ชายชาวเอเธนส์ที่มีเงินหรือมีอำนาจหรือมีทั้งเงินและอำนาจมันก็วนๆอยู่แค่นั้นแหละพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยพอจะเอาประชาธิปไตยมาใช้ให้มันได้ผลจริงๆในประเทศที่มีคนเป็น10 ล้านหรือ100 ล้านก็จำเป็นจะต้องสร้างเครื่องมือขึ้นมาชนิดหนึ่งที่เรียกว่าการเลือกตั้งเพื่อเลือกคนไปทำงานอาชีพที่เรียกว่าผู้แทนประชาชนมีหน้าที่ไปออกเสียงในที่ประชุมแทนเราหรือว่าคุณจะสะดวกเรียกว่าอาชีพนักการเมืองก็ได้นะครับไม่ว่ากันฝรั่งชอบกันมากเลยนะครับระบอบประชาธิปไตยเนี่ยหลังสงครามโลกครั้งที่2ประชาธิปไตยก็ฮิตระเบ้อไปทั่วโลกแต่ละประเทศก็ดีไซน์ระบบเป็นของตัวเองโดยลอกตามอังกฤษบ้างตามฝรั่งเศสบ้างเชื่อไหมครับว่าปัจจุบันบนโลกใบนี้เนี่ยมีเพียงแค่5ประเทศเท่านั้นที่กล้าพูดว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่ประชาธิปไตยนั่นก็คือซาอุดิอาระเบียโอมาน UAE บรูไนและก็วาติกันนอกนั้นเนี่ยเขาเคลมกันว่าตัวเองเป็นประชาธิปไตยกันหมดเลยนะครับเคยได้ยินไหมครับที่คนเขาพูดกันว่าการเลือกตั้งเนี่ยไม่ใช่ทั้งหมดของประชาธิปไตยประชาธิปไตยไม่ใช่แค่ว่าทำตามเสียงส่วนใหญ่ก็จริงเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเราเลือกจะเป็นประชาธิปไตยแล้วการเลือกตั้งก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับไม่งั้นมันจะเลือกผู้แทนไปยกมือแทนเราได้ไงใช่ไหมต้องเลือกใครสักคนล่ะแล้วมันมีการเลือกตั้งเนี่ยถึงไม่ได้เป็นทุกอย่างของประชาธิปไตยแต่ก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญและขาดไม่ได้สรุปว่าการปกครองโดยเสียงส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเพียงครึ่งหนึ่งของคำว่าประชาธิปไตยแต่ก็เป็นครึ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ส่วนอีกครึ่งหนึ่งที่ต้องมีเหมือนกันสำคัญพอๆกันกับการปกครองของเสียงส่วนใหญ่นั่นก็คือการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของเสียงส่วนน้อยหมายความว่าทุกคนเนี่ยเท่าเทียมกันภายใต้กฎหมายไม่ใช่ว่าเสียงส่วนใหญ่แม่งลงคะแนนบอกว่าจะให้ลากเสียงส่วนน้อยไปลมแก๊สได้แล้วสิ่งนั้นจะเรียกว่าประชาธิปไตยไม่ใช่แบบนั้นเขาเรียกว่าม็อบหรือการปกครองโดยฝูงชนนี่คือความแตกต่างระหว่างการปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยกับการปกครองโดยม็อบเข้าใจไหมฮะความเท่าเทียมกันภายใต้กฎหมายเนี่ยยังรวมถึงการปกป้องสิทธิที่จะคิดสิทธิที่จะพูดสิทธิที่จะแสดงออกของทุกฝ่ายไม่ว่าจะอยู่ฝ่ายชนะการเลือกตั้งหรือฝ่ายแพ้การเลือกตั้งโดยไม่เกี่ยงว่าคนคนนั้นจะเป็นเพศอะไรอายุเท่าไหร่ผิวสีอะไรจะจนจะรวยจะโง่จะฉลาดจบสูงหรือไม่ได้เรียนหนังสือทุกคนต้องได้รับการปกป้องความคิดความเชื่ออย่างเท่าเทียมกันปกป้องความคิดแล้วก็ต้องให้เขาพูดได้เลยนะครับไม่ใช่พูดแล้วโดนลากไปเก็บที่ไหนก็ไม่รู้3 วัน 8 วันอันลิมิเต็ดนะครับไม่ได้นะครับปกป้องเขาด้วยนะคำว่าความคิดอาจจะฟังดูกว้างไปลองนึกถึงความคิดที่เราทำด้วยตัวเองไม่ได้แบบที่ต้องใช้อำนาจของคนเส้นใหญ่ๆและเงินจำนวนมากๆเช่นเรื่องคุณภาพชีวิตในเมืองของเราและลูกหลานของเราในอนาคตหรือว่าพวกความคิดเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานและอื่นๆเช่นรถไฟถนนน้ำประปาไฟฟ้าถ้าเพื่อนเราอยากนั่งรถไฟความเร็วสูงเราก็คงไม่ไปบิ้วให้มันเริ่มต้นที่ตัวเองแล้วไล่มันไปสร้างรางเองใช่ไหมล่ะครับและเมื่อวันหนึ่งความคิดเห็นในการพัฒนาประเทศหรือความคิดเห็นต่างๆในด้านเกี่ยวกับการเมืองเรื่องที่มันใหญ่โตอะไรแบบนี้ของคนมันมีมากขึ้นเรื่อยๆพอมีคนเห็นด้วยมากขึ้นก็จะมีพลังมากพอให้มันเกิดขึ้นได้จริงผ่านอะไรครับผ่านการเลือกตั้งไง
ประชาธิปไตยที่แข็งแรงเนี่ยก็จะต้องสามารถรับประกันความเห็นของทุกคนได้ว่าจะไม่มีการบังคับหรือบีบให้คนส่วนน้อยต้องหายไปหรือต้องคิดตามคนส่วนใหญ่อยู่ตลอดเวลาเสมอการจะทำแบบนั้นได้เนี่ยมันก็ต้องมีรัฐธรรมนูญที่รับประกันว่าเราคิดได้พูดได้แบบที่เมื่อคิดแล้วพูดไม่ตายหรือว่าไม่ต้องถูกจับไม่ต้องถูกคุกคามด้วยอันนี้เป็นอันดับแรกที่ต้องมีเลยครับกฎกติกาและต่อมาการรับประกันว่าอำนาจจะยังคงอยู่กับคนส่วนใหญ่ก็คือต้องผ่านการถ่วงดุลอำนาจซึ่งกันและกันระหว่างอำนาจ3ฝ่ายสำคัญมากนะครับที่ต้องไม่ให้3อำนาจนี้ไปตกอยู่กับคนคนเดียวหรือคนกลุ่มเดียวถ้าไปตกอยู่กับคนกลุ่มเดียวแบบนั้นเมื่อไหร่นะครับจบเกมเพราะมันจะหัวกันเลยอำนาจ3อย่างที่ว่าเนี่ยประกอบไปด้วยอำนาจของ 1. คนออกกฎหมาย 2. อำนาจของคนทำหน้าที่บริหารและบังคับใช้กฎหมาย 3. อำนาจตุลาการหรือเป็นอำนาจของคนที่เป็นกรรมการนั่นเองอะไรอำนาจที่1ที่ว่าเป็นของคนออกกฎหมายเนี่ยนะฮะก็คือผู้แทนของเราหรือสสที่ประชาชนต้องเป็นคนเลือกให้เขาเข้ามาอยู่ในสภาซึ่งฝ่ายที่เป็นเสียงส่วนใหญ่ก็จะต้องทำหน้าที่ออกกฎหมายตามนโยบายที่ตัวเองได้หาเสียงไว้ตามที่คนเลือกคุณเข้ามาเพราะจะให้ออกกฎหมายอะไรเพราะนโยบายอะไรคุณก็เข้ามาออกกฎหมายตามที่คุณหาเสียงไว้โดยการออกกฎหมายต่างๆเนี่ยจะต้องมีฝ่ายค้านอีกฝ่ายหนึ่งนะครับคอยตบตีคอยแฉที่มันคือการคัดค้านเพื่อมันเกิดสิ่งที่ดีขึ้นนะแล้วการที่มีฝ่ายค้านเนี่ยก็เพื่อตรวจสอบด้วยไม่ใช่ออกให้ฝ่ายที่แบบว่าออกกฎหมายออกไปไม่มีใครตรวจสอบมาค้านมันก็ออกกันตามเพลินใจนะครับมั่วๆซั่วๆหรือว่าเอื้อประโยชน์ต่อคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอีกการมีฝ่ายค้านก็เป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับอำนาจที่2ของคนบริหารและใช้กฎหมายซึ่งก็คือนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีหรือประธานาธิบดีก็สุดแท้แต่ประเทศไหนจะเรียกยังไงนะฮะแต่ก็คือคนที่อยู่ในทำเนียบเป็นผู้บริหารสูงสุดได้รับการเลือกมาจากประชาชนไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมเช่นประชาชนโหวตเลือกมาโดยตรงหรือเลือกจากหัวหน้าพรรคที่ได้รับเสียงสนับสนุนสูงสุดอันนี้ก็แล้วแต่การออกแบบส่วนอำนาจที่3นะครับกรรมการหรือตุลาการก็คือศาลนั่นแหละโดยเฉพาะผู้พิพากษาเนี่ยถ้าจะให้ดีก็ควรจะมีกระบวนการคัดเลือกที่เชื่อมโยงกับประชาชนด้วยนะครับไม่ควรให้ศาลมาเลือกกันเองเพราะว่าศาลเนี่ยมีหน้าที่รักษากฎหมายตามรัฐธรรมนูญให้ประชาชนซึ่งกฎหมายที่ว่าเนี่ยต้องใช้กันอย่างทั่วหน้าเท่าเทียมเสมอกันทุกคนด้วยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นใครใหญ่โตมาจากไหนก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายทั้งหมดไม่ใช่ว่าเลือกใช้กฎหมายบางอย่างกับคนแค่บางคนแบบนั้นเนี่ยจะเรียกว่าริ้วล้อมาเฟียมากกว่านะครับไม่ใช่ศาลสุดท้ายแล้วนะครับทุกฝ่ายเนี่ยจำเป็นต้องแคร์ประชาชนมากที่สุดเพราะทุกฝ่ายเนี่ยมีสิทธิ์ตกงานได้หมดถ้าสมัยหน้าประชาชนไม่เลือกเข้ามาอีกเห็นไหมครับการเลือกตั้งเนี่ยมันสำคัญตรงนี้แหละมันมีวันหมดอำนาจด้วยนะไม่เหมือนเผด็จการที่ไม่มีวันหมดเลยอำนาจประชาธิปไตยเนี่ยไม่ได้เพอร์เฟกต์หรอกครับมันทำให้เวิร์กจริงได้ยากเหมือนกันมันก็ไม่ได้ดีที่สุดมันยังมีจุดด้อยมีความพังผุเลอะเทอะแตกต่างกันออกไปแล้วแต่การออกแบบและนิสัยประจำชาติของคนในประเทศนั้นๆประชาธิปไตยตอนนี้เนี่ยมันก็ยังมีบั๊กเยอะอยู่ก็ยังต้องออกแพทช์มาแก้ไขกันไปคิดว่าคงจะแก้ไขกันไปตลอดไม่จบไม่สิ้นแหละซึ่งการแพทช์มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาเหมือนกันยังจำได้ไหมครับที่ตอนแรกบอกไว้ว่าเกือบทั้งโลกเนี่ยก็เคลมว่าตัวเองเป็นประชาธิปไตยแต่ดัชนีความเป็นประชาธิปไตยในปี 2018 ที่จัดอันดับโดย The Economist บอกว่าจาก 167 ประเทศทั่วโลกมีเพียงแค่ 20 ประเทศเท่านั้นที่ได้คะแนนมากพอจะนับเป็นประเทศที่มีประชาธิปไตยเต็มใบขนาดอเมริกาเนี่ยยังได้แค่ที่ 25 เองนะครับมันไม่ง่ายจริงๆนะฮะผมว่าวินสตัน เชอร์ชิลล์อดีตนายกรัฐมนตรีในสมัยสงครามโลกของอังกฤษเคยพูดไว้ว่าประชาธิปไตยถือเป็นระบอบการปกครองที่แย่ที่สุดแต่แย่ในข้อยกเว้นที่ว่าแย่น้อยกว่าระบบอื่นที่มีอยู่แปลให้ครับถึงจะไม่ได้ดีที่สุดแต่ก็ไม่มีอย่างอื่นที่ดีกว่านี้แล้วในตอนนี้คุณเห็นด้วยกับวินสตัน เชอร์ชิลล์ไหมฮะใครนิยมชมชอบระบอบการปกครองอะไรก็มาแสดงความเห็นก็ได้นะครับสำหรับทุกท่านที่ดูคลิปนี้นะครับถ้าชอบคลิปความรู้จาก Spoke Dark ฝากกดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องของเราด้วยไว้รอดูกันนะครับว่าคลิปหน้าคลิปความรู้ของ Spoke Dark จะมีอะไรให้ติดตามกันวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายเลือกตั้งกันนะ